อยากให้กำลังใจตัวเองครับแล้วบอกว่าแบบอยากชมตัวเองว่าทำดีแล้วเต็มที่แล้วจริงๆอยากชมตัวเองว่าเก่งแล้วด้วยซ้ำเพราะเราได้ให้ไปหมดแล้วจริงๆถึงอาจจะไม่ได้เยอะประสบการณ์อาจจะไม่ได้เยอะหรือสกิลหรืออะไรต่างๆอาวุธอาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าให้ไปหมดแล้วครับให้ไปหมดเลยจริงๆก็อยากจะให้กำลังใจตัวเองสู้ๆครับไม่จริงๆแบบผมไม่ค่อยให้กำลังใจตัวเองไงประเด็นเพราะพอมันเป็นคำถามที่ดีสำหรับผมนะครับเหมือนแบบได้บอกตัวเองให้สู้ๆเพราะว่านอกจากการถ่ายทำด้วยสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆมันแทบจะเป็นพาร์ทใหม่ๆในชีวิตแทบจะเป็นการทำงานความรับผิดชอบทุกๆอย่างที่มันจะมากขึ้นแล้วมันอาจจะต้องมีพาร์ทการเรียนอีกทุกๆอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตผมอยากบอกตัวเองให้สู้ๆกับมันจริงๆอย่าท้อจริงๆทุกครั้งที่ท้อหาความสุขให้ตัวเองจริงๆครับผม สวัสดีครับอินจากกสิณครับองศาทิทัศน์ครับพวกเราคือนักแสดงจากซีรีส์จรุนรุ่งครับครับผมสนุกสนานครับอรรถรส หลากหลายครับชีวิตช่วงนี้เฉยๆมีหลากหลายพาร์ทมีเพลงมีพาร์ทชีวิตแล้วก็เพิ่งจบเทอมในการศึกษาไปของปี2ก็เลยรู้สึกว่าวาไรตี้ดีครับเหนื่อยครับเหนื่อยเพราะว่าบทบาทที่ได้รับบทพบทีครับเป็นบทที่ต้องทำกันบ้านหนักเพราะด้วยเนื้อเรื่องด้วยหน้าที่ของเขาแบ็กสตอรี่ทุกครั้งที่ไปมันจะต้องมีความเข้มข้นในแต่ละซีนตลอดเวลาทุกครั้งที่ทำกันบ้านมันจะต้องค่อนข้างละเอียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าพอกลับบ้านไปก็จะไม่เอาอะไรที่เราเล่นไปหรือเล่าไปเนี่ยกลับมาด้วยเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างหวง privacy ตัวเองเพราะฉะนั้นกลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่กับน้องหมาหรือเวลาไปเจอเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายาม enjoy ไปกับมันครับผมแล้วก็พยายามจะไม่คิดเรื่องงานเลยถ้าตัดงานออกไปค่อนข้างแฮปปี้นะครับเหมือนที่บอกไปว่าเป็นคนค่อนข้างแยกแยะได้อะไรอย่างเงี้ยวันไหนถ้าเหนื่อยมากก็จะ recharge ตัวเองอยู่กับตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยเล่นกับหมาอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือบางทีเวลาจะไปกินข้าวหรือว่าจะไปไหนเนี่ยก็จะมีคนเหมือนมองหรือสนใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับคือเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้จักเราไหมแต่เขาอาจจะคุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่บางทีก็บางคนก็มั่นใจมากว่าเป็นเราก็จะเข้ามาแบบขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับผมก็มีเปลี่ยนบ้างเช่นเราก็ต้องระมัดระวังที่สำคัญเลยสำหรับอินคือการแต่งตัวให้ออกไปก็คือก็ต้อง make sure ว่าเราก็ต้องแล้วแต่สถานที่ที่เราจะไปก็ต้องตามกาลเทศะหรือไม่ก็ต้องแต่งตัวต้องดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ต้องไม่โซมอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของโซเชียลมีเดียก็ต้องคิดหน้าคิดหลังระวังเรื่องคำพูดหรือว่าอะไรที่มันจะสามารถไปทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้อะไรประมาณนี้มากกว่าแต่ว่ามันในจุดนี้มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวเองเลยส่วนตัวเองคิดว่ายังไงเราก็ต้องมีสติในการที่เราจะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ยังคงความเป็นตัวเองอยู่เพราะว่าอินไม่อยากเสียพาร์ทนี้ของอินไปเพราะอินชอบเป็นตัวเองครับจริงๆไม่ได้สัมผัสได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ตัวส่วนตัวเป็นคนอยู่ในกรอบแบบมากๆอ่ะตัวเองอะไรเงี้ยก็จะสิ่งที่ทำทุกกิจกรรมทุกอะไรเงี้ยมันจะอยู่แบบเดิมมันจะเป็นลูปของชีวิตแบบเดิมมากกว่าสถานที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไปผู้คนที่ไปมันก็จะเป็นคนเดิมๆที่ได้เจอมากกว่ายังไม่ได้เจอความเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นแต่ก็มีบ้างที่ก็มีคนเข้ามาทักก็มีบ้างที่แบบอุ๊ยใช่องศาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่แบบอ๋อมันเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นก็เลยแบบเป็นพาร์ทนี้มากกว่าครับจริงๆสับเป็นคนที่ถ้าบอกว่าเป็น introvert คนจะไม่เชื่ออีกนิยามตัวเองเหรอสับเป็นคนชอบพูดเป็นคนพูดเก่งแต่ว่าเป็น introvert แต่ว่าจะ based on ผู้คนและสถานที่ 100% เลยครับสับจะไม่ค่อยมีโหมดกลางๆจะมีโหมดเงียบไปเลยแล้วแบบเงียบแล้วแค่นั่งยิ้มเฉยๆไปเลยกับโหมดที่ตัวเองแบบสดใสเต็มที่เล่นเต็มที่ไปเลยจริงๆครับจะไม่ค่อยมีโหมดกลางๆเฉยๆเท่าไหร่แล้วก็เป็นคนที่ส่วนตัวแอบติดเซฟโซนนะ
ใช่คือจะชอบอยู่กับผู้คนและสังคมที่รู้สึกว่าแบบมันสบายใจมากๆอะไรเงี้ยมันเลยจะเป็นแบบกรอบของชีวิตนิดนึงแต่ว่าหลังๆก็เริ่มแล้วหลังๆเริ่มออกมาเจออะไรบ้างนอกกรอบของตัวเองบ้างจริงๆคล้ายกันนะจริงเหรอจริงๆเป็น introvert จริงๆส่วนตัวอินคือมีคนแอบขับ ส่วนตัวแล้วลึกๆอินเป็นตัวตนที่อันนี้พูดถึงตัวตนที่แท้จริงแล้วกันเพราะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนการแสดงตรงที่เวลาเราออกมาข้างนอกเราก็ต้องเปลี่ยนหน้ากากเนาะมันก็เหมือนหน้ากากเหมือนเราอยู่บ้านเราอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นอีกแบบคิดอีกแบบแต่พอออกมามันก็ต้องมีด้วยอะไรหลายอย่างก็ทำให้เราต้องคิดถึงคนอื่นมากขึ้นหรืออะไรก็ทำอาจจะต้องเสียสละความเป็นตัวตนหรืออะไรต่างๆแต่ว่าสำหรับอินเนี่ยถ้าให้นิยามเนี่ยอินก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบความสงบอินเป็นคนชอบความสงบวิธีการชาร์จพลังของอินก็คืออยู่บ้านนอนนิ่งๆอาจจะกินกาแฟกินเครื่องดื่มที่เราชอบแล้วก็ดูอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเคยมีความรู้สึกว่าความสุขตอนนี้คือการที่ได้ทำงานที่เราเพิ่งมารู้ตัวด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราก็หลงรักมันนี่หว่าการแสดงเนี่ยนะครับหลงรักโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าแต่ก่อนจะตั้งคำถามกับอาชีพนี้ตลอดเลยว่าเฮ้ยเขาเป็นกันยังไงหรือว่าวิธีการทำงานหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้พอเราเข้าใจอะไรมากขึ้นเราลองทำออกจากคอมฟอร์ตโซนเราและการได้มาทำงานศิลปะกับรู้สึกว่าทำออกไปแล้วเรารู้สึกดีและตอนนี้ความสุขก็คือการที่เราได้รักในสิ่งที่เราทำสิ่งหนึ่งที่เคยกลัวมากก็คือกลัวทำไปแล้วเหมือนตั้งใจทำมันไปแล้วก็เรากลับไม่ชอบอันนี้เป็นสิ่งที่กลัวมากเพราะว่าเหมือนกับโอเคเราบอกตัวเองว่าเราจะลองดูสักตั้งว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ก็บอกได้เต็มปากเลยว่าตอนนี้เราชอบมันเรารักมันรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราได้รับมอบหมายให้ทำครับผมแต่ก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างดูถูกตัวเองด้วยซ้ำครับไม่เคยมองว่าตัวเองจะทำงานในวงการได้ทั้งที่คนรอบตัวหรือเพื่อนๆหรือแบบเจอตั้งแต่เด็กอะครับว่าแบบลองไปเป็นไหมอะไรเงี้ยเข้าวงการหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะเซโนมาตลอดเป็นคนไม่ชอบอยู่ในสปอตไลท์ขนาดนั้นแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยเรามาอยู่ดีเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็มีความรู้สึกว่ามันดีใจที่เราได้ชนะใจตัวเองแล้วก็ดีใจที่ออกมาจากคอมฟอร์ตโซนตัวเองแล้วเราชอบครับผมเนี่ยคือความสุขณตอนนี้เลยถ้าถามสาววันนี้เลยนะคือความสุขคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ตัวเองสามารถบอกตัวเองได้อย่างจริงใจว่าภูมิใจและพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปแล้วผมเป็นคนที่เป็นคนค่อนข้างเครียดและตั้งความคาดหวังกับตัวเองในหลายๆอย่างที่ทำไปสูงครับมันเลยทำให้บางครั้งมันกดดันตัวเองค่อนข้างเยอะมากจริงๆผมจะเป็นคนที่แบบมีภาวะที่แบบเครียดกับตัวเองค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมสามารถละทิ้งสิ่งนั้นได้แล้วคือจุดที่ผมรับรู้ตัวเองอย่างจริงใจว่ามันพัฒนานะหรือตัวผมเองรู้สึกว่าผมภูมิใจกับ value นี้ที่มันมีอยู่นะมันคือโมเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าโอเคนี่คือความสุขแหละของผมที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองครับจุดที่เป็นความสุขคือจุดที่ผมไม่รู้สึกว่าผมแบกอะไรสำหรับผมขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งที่ความสุขอีกอย่างหนึ่งคือได้มีเวลาให้ครอบครัวแล้วก็ได้มีเวลาให้ตัวเองได้ enjoy ในพาร์ทที่ไม่ได้ทำงานอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอันนี้แหละมันคือความสุขของผมด้วยได้มีเวลาอินเติบโตมาในครอบครัวที่ตัวเองว่าค่อนข้างอบอุ่นนะครับก็มันจะค่อนข้างมีบาลานซ์นิดนึงก็คือพ่อเนี่ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างพูดน้อยแต่เขาสปอยแต่แม่พูดเยอะแต่ดุแต่ในขณะเดียวกันแม่ก็จะเป็นคนที่ชิลแบบวันนี้ปวดท้องเหรอไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับอินมีความรู้สึกว่าอินได้รับจากสองฝั่งแล้วอินมีความรู้สึกว่าเราเห็นทั้งสองด้านรู้สึกว่ามันทำให้อินมีทั้งสองแบบมีทั้งด้านที่เฮ้ยชิลรีแลกซ์ผ่อนคลายกับตัวเองแต่พอมาในโหมดจริงจังเราก็จะต้องจริงจังก็จริงจังก็คือจริงจังมากอะไรเงี้ยอินลูกคนเดียวครับตอนเด็กๆเหงานะครับเพราะว่าลูกพี่ลูกน้องเขามีพี่น้องกันหมดเลยแล้วเป็นน้องเล็กสุดท
ที่ไม่มีพี่หรือไม่มีน้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะตอนเด็กก็จะตั้งคำถามว่าแบบเอ๊ะทำไมบ้านอื่นเขามีเพื่อนเล่นมีพี่น้องกันหมดวะทำไมอินลูกคนเดียวอะไรเงี้ยตอนเด็กเราก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตขึ้นอ่ะไอสิ่งนี้มันทำให้อินเหมือนรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองและรู้จักในการที่จะตัดสินใจคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยพึ่งพาตัวเองได้อันนี้คือสิ่งที่แม่สอนมาตลอดส่วนเรื่องคาดหวังเนี่ยจริงๆสิ่งที่อินทำอยู่ทุกวันนี้อินไม่ได้รู้สึกว่าอินแบกอะไรไว้เยอะเลยเพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้พ่อแม่ก็โอเคแต่ว่าสำหรับอินมีความรู้สึกว่าอินแค่ต้องเชื่อและมุ่งว่าวันหนึ่งเราต้องทำได้แค่นั้นเองเลยครับช่วงวัยรุ่นก็มีช่วงที่ทำให้เขาเสียใจหรือผิดหวังมาก่อนแล้วอินมีความรู้สึกว่าพอเราเหมือนเราเอาจริงเอาจังหรือเราเคยพูดแล้วว่าเราจะทำอะไรในอนาคตอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราแค่เชื่อว่าเราต้องเชื่อว่าเราต้องทำไม่ได้แล้วเราต้องจริงจังกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับณตอนนั้นในวันที่อินหลงทางหรืออินลอสเขากลับไม่เคยซ้ำเติมเลยด้วยซ้ำเขาเชียร์อัพอินด้วยซ้ำทั้งที่แบบเกรดออกมาแล้วตกหมดอย่างเงี้ยผ่านอย่างเดียวกับภาษาอังกฤษเพราะอินเคยไปอยู่ที่เมืองนอกที่นิวซีแลนด์แล้วไปมาแล้วก็ปีแรกที่ไปเลยผลสอบออกมาคือแบบD F หมายถึงว่าดีแบบ เกรดดีเนี่ยดีด็อกเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าเราทำพลาดแล้วก็เฮ้ยนี่พ่อกับแม่เขาทำงานมันเหนื่อยมากแล้วก็ลงทุนกับเรามาเยอะมากแต่เรากลับไม่มีอะไรไปตอบแทนเขาเลยอันนั้นคือจุดที่ทำให้อินรู้สึกอินเครียดมากเลยตอนนั้นอยู่ที่นู่นและอินต้องอยู่คนเดียวอยู่กับโพสต์สุดท้ายอินก็รู้สึกว่าอินอยู่ตัวคนเดียวอยู่ดีเวลาเหงาตอนคืนนี่อินจำได้แม่นอินจำฟีลลิ่งได้ดีเลยว่ามันทั้งเหงาทั้งเครียดโดดเดี่ยวแล้วแบบในหัวคือเรามาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยเราไม่สามารถทำให้เขา proud หรือว่าภูมิใจไม่มีอะไรไปตอบแทนเขาอะไรประมาณนี้ครับจนเตรียมใจวิดีโอคอลไปหาแม่แล้วก็โชว์บอกผลสอบที่คาดไว้คือ expect ไว้ว่าแม่จะต้องมีซักแมตช์จะต้องโดนตำหนิหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่กลับกลายเป็นเขายิ้มให้ด้วยซ้ำนะเขาแบบเฮ้ยไม่เป็นไรก็ลองใหม่สิสอบใหม่ได้นี่ตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหร้องไห้เลยร้องไห้เลยตอนนั้นแล้วแบบโดยส่วนตัวเองอินเป็นคนชีวิตจริงนะครับชีวิตจริงอินเป็นคนร้องไห้ยากมากเป็นคนเซนซิทีฟแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะกดนะแต่เป็นคนที่ไม่ได้อ่อนไหวง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะร้องหนักที่สุดเท่าที่เคยร้องมาแล้วแหละใช่ครับก็คือแบบได้สัมผัสถึงความผิดหวังแต่แบบว่ากลับกลายเป็นว่าเขาไม่เคยซ้ำเติมอะไรเลยนี่อะไรอย่างเงี้ยครับช่วยเราด้วยซ้ำช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นด้วยซ้ำก็อินว่าจุดนั้นมันทำให้ตั้งใจก็เลยขอแม่กลับมาแล้วก็มาเข้ามหาลัยที่ไทยพยายามจะสอบเข้าที่เราแพลนว่าเราจะเข้าได้เลยต้องพยายามทำให้เขาภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นลูกแม่โดมฮิวใจตอนนั้นเลยก็คือพอเราเห็นรีแอคชั่นแม่อินเห็นรีแอคชั่นแม่แค่นั้นมันทำให้แบบโอเคเราจะปล่อยให้เราพลาดอีกไม่ได้แล้วมันก็ลืมมันไปซะเพราะเป็นอดีตเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขเกรดได้นอกจากเราจะทำใหม่อีกครั้งก็ไม่เป็นไรเราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำใหม่อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามองกลับไปอินก็จะไม่เปลี่ยนอะไรที่เกิดขึ้นเลยเพราะมันทำให้อินเป็นทุกวันนี้ได้ทุกวันนี้ที่ทำทุกอย่างไปก็ทำเพื่อครอบครัวจริงๆกับผมมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างเรียกว่าอะไรฐานะปานกลางโอเคแต่คือแม่ผมจะสอนเสมอว่าคือทำอะไรต้องจริงจังต้องอย่าแบบว่าลังเลหรืออะไรเงี้ยถ้าเลือกแล้วก็ต้องเลือกเลยนะอะไรเงี้ยเหมือนเป็นหน้าที่อะไรเงี้ยซึ่งพอเราถูกสอนมาแบบนี้มันเลยทำให้โดยที่เขาไม่ได้ขอนะแต่ว่าอันนี้ที่ผมคิดเองเลยก็คือผมอยากตอบแทนอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากตอบแทนก็คือด้วยหน้าที่ที่ผมเลือกที่จะทำแล้วผมก็อยากตอบแทนเขาในหลายๆอย่างผมเป็นคนที่ชีวิตไม่วาไรตี้เลยไม่วาไรตี้เลยจริงๆแบบผมลูกคนเดียวอยู่กับพ่อกับแม่ลูกคนเดียวใช่อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กัน3คนตลอดครับแต่ว่าก็คือจะมีช่วงแบบถ้าตอนเด็กปิดเทอมผมจะไปอยู่บ้านย่าแม่จะส่งไปให้ย่าช่วยเลี้ยงอะไรเงี้ยผมก็จะมีโมเมนต์นั่นแหละช่วงน่าจะเป็นช่วงเด็กที่สุดที่ได้มีชีวิตที่เล่นแบบตามภาษาเด็กแล้วแหละก็คือได้ไปอยู่บ้านย่าเพราะว่ามันจะเป็นโมเมนต์ที่มีเพื่อนเหมือนกันเพื่อนในหมู่บ้านย่าแล้วมันจะใกล้กับโซนวัดอย่างเงี้ย
ก็จะไปวิ่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาเด็กเพราะว่าแบบโหมดโรงเรียนอะผมจะไม่ค่อยเล่นอะไรเท่าไหร่ในโรงเรียนคือเป็นคนจริงจังอันเนี้ยผมเคยถามแม่ว่าแบบรู้สึกว่าสับเป็นคนจริงจังไปไหมหมายถึงว่าเพราะบางครั้งอะทำอะไรเนี่ยแม่จะเห็นเลยว่าแบบเครียดไปเปล่านึกออกไหมแล้วก็จะแบบหรอไม่รู้ตัวจริงป่ะแบบกำลังจริงจังกับมันไปหรอคือผมอาจจะบอกเลยว่าแบบแม่เนี่ยเป็นคนเดียวที่คอยเคาะและย้ำผมให้ผมห้ามลืมว่ามันคือความสุขผมเด็ดขาดเพราะบางครั้งผมลืมจริงๆนะครับบางครั้งพอผมกำลังตั้งใจหรือโฟกัสกับอะไรมากๆอ่ะมันหลุดเข้าไปในความตั้งใจมันหลุดเข้าไปในความพยายามความเครียดอะไรอย่างเงี้ยจนบางครั้งแบบด้วยตอนนี้พ่อผมเสียใช่ไหมครับผมก็อยู่กับแม่2 คนตอนนี้มันเลยเหมือนเขาจะเห็นผมในโมเมนต์ที่ผมเครียดมากหรือผมดู lost ไปแล้วแบบเขาจะคอยย้ำผมว่าองศาหรือมันไม่มีความสุขหรือเปล่าในบางครั้งแล้วผมแบบไม่มันมีแต่สักแค่กำลังfigure it out figure it out เกินไปหรือเปล่าแล้วหรือบางอย่างอะครับแม่จะเป็นคนที่คอยย้ำเตือนให้ผมคิดอยู่เสมอว่าตอนนี้ชีวิตอะมันคืออะไรแล้วสารรู้สึกเลยว่าแบบมันเหมือนคอยปลุกสติผมตลอดเวลาจากความเครียดจากความลืมจากความเหนื่อยจากทุกอย่างแล้วมันคือแม่เป็นทุกอย่างของผมมากคือตอนนี้ผมอยู่กับแม่2 คนแล้วคือผมเล่าให้กันฟังทุกเรื่องจริงๆแล้วแม่ช่วยผมในทุกอย่างจริงๆคือเหมือนผมแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เขาเหลือในชีวิตละเหมือนกันเหมือนต่างคนก็ต่างมีแค่กันและกันที่จะซัพพอร์ตกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นโมเมนต์ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดมากกว่าครับผมเป็นคนอ่อนแอมากคนหนึ่งแล้วก็แบบทุกอย่างคือแม่ทำพ่อทำตลอดผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องยืนให้ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยจนวันที่เสียคุณพ่อคือรู้เลยว่าแม่ loss มากๆจริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่าไม่ได้ loss ไม่ได้ถ้าผม loss มันจะไปด้วยกันหมดจริงๆเราจะไม่เหลืออะไรอยู่ดีๆมันเหมือนแบบผมบอกตัวเองผมต้องเข้มแข็งขึ้นมาผมต้องเดินหาแม่ด้วยรอยยิ้มทุกวันนี้แม่ผมยังคงรีมายด์ทุกอย่างถึงพ่อเสมอจริงๆซึ่งผมเข้าใจมากๆเลยในหัวอกคนเป็นลูกคนนึงอะไรเงี้ยแล้วคือผมยังต้องเป็นความเข้มแข็งให้แม่เสมอผมรู้เลยผมรู้ว่าถ้าผมหันไปแม่ผมน้ำตาคลออยู่พูดอยู่ผมต้องแบบทำอะไรสักอย่างที่แบบว่าทำยังไงก็ได้อะให้เขาแบบผมไม่ชอบเห็นแม่ผมดิ่งผมไม่ชอบที่สุดเลยผมแบบไม่ชอบผมจะพยายามทำให้เขายิ้มตลอดให้ได้อะไรเงี้ยเก่งแล้วขอบคุณครับผมทำให้แม่รู้สึกให้ได้ว่าแบบเนาะมันไม่เป็นไรกันป่ะไม่เป็นไรเรายังมีกันและกันอยู่ที่เหลือแล้วก็ครอบครัวญาติพี่น้องทุกคนเพื่อนทุกคนก็โชคดีที่สังคมรอบข้างซัพพอร์ตมากๆมันเลยเหมือนทำให้ได้ดีขึ้นนะครับผมขอบคุณพ่อผมเสมอและผมยังคงจะบอกว่ารู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดก่อนที่พ่อจะจากไปอ่ะเขาได้เห็นว่าผมก้าวเดินเข้ามาในเส้นทางนี้แล้วอย่างน้อยที่สุดเขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบลูกจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยเหมือนเขาได้เห็นว่าชีวิตผมมันมีเส้นทางแล้วครับอยากบอกว่าอยากให้ภูมิใจในลูกคนนี้คือเขาภูมิใจในตัวผมอยู่แล้วอันนี้ผมรู้ผมอยากบอกเขาว่าแค่ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทั้งพ่อและแม่จริงๆทั้งคู่ที่เป็นแรงซัพพอร์ตและเป็นขาแขนอีก2 ข้างของผมมาตลอดชีวิตผมจริงๆที่อย่างน้อยที่สุดเขาได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่เคยสูญเปล่าจริงๆทุกอย่างที่เขาทำให้ลูกคนนี้มันมีผลแล้วมันทำให้ผมเป็นผมในวันนี้ถ้าทุกสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีถ้าทุกสิ่งที่ผมทำแล้วมีคนมองว่านี่คือสิ่งที่ดีมันมาจากพวกเขาด้วยผมอยากให้เขาภูมิใจในตัวเองมากๆจริงๆที่เขาทำให้ผมเป็นผมได้ในวันนี้มันสนุกนะมันสนุกมันเหนื่อยมันสนุกมันมีความสุขมันอาจจะมีเครียดบ้างมันอาจจะมียากบ้างแต่ว่าภาพรวมผมชอบสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวที่สุดคือผมกลัวผมจะไม่สนุกทุกวันนี้ยังสนุกนะครับแต่กลัวที่สุดคือเมื่อมันคือความไม่สนุกมันจะกลายเป็นผมจะยิ่ง lost ไปใหญ่เลยทุกวันนี้มันจะไม่มีความสุขใช่มันจะไม่มีความสุขไปด้วยอ่ะพอมันไม่แบบมันจะกลายเป็นผมจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ผมรู้สึกว่าผมต้องลุกขึ้นมาเพื่อทำและต้องทำผมยังคงทำให้ตัวเองรู้สึกว่าผมอยากไปทำในทุกๆอย่างที่กำลังก้าวเดินมาในทุกๆกิจกรรมที่มันต้องทำในเส้นทางนี้ใช่เพื่อทำให้ผมรู้สึกว่านี่คือเส้นทางที่ผมรัก
แล้วคอยบอกตัวเองไว้แล้วผมเชื่อจนถึงวันนี้ผมก็ยังเชื่อว่ามันคือสิ่งที่ผมรักจริงได้เจอกันก็เพราะโปรเจกต์เรื่องนี้แหละครับอรุณรุ่งก็อินออดิชั่นมาอินรู้มาก่อนแล้วว่าได้รับบทเป็นภพทีแต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็กำลังออดิชั่นหาบทธินกรทีนี้ก็หนึ่งในแคนดิเดตที่มาออดิชั่นก็มีองศามาแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยที่เจอครั้งแรกคือน้องตั้งใจมากแล้วก็ทำการบ้านมาดีทีเนี้ยพอตอนเล่นด้วยกันนะก็เฮ้ยค่อนข้างรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์รู้สึกว่ามันมีแมจิกโมเมนต์และมันมีอะไรที่เราไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะรู้สึกเฮ้ยแต่เรารู้สึกว่ะเวลาสิ่งที่เขาส่งมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกประทับใจครับแล้วก็จริงๆพอรู้ว่าสาจะมาก็จริงๆเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วใช่ครับก่อนที่จะมาเจอกันเพราะโปรเจกต์นี้เคยเดินแบบงานเดียวกันมาก่อนใช่เมื่อมัน2-3 ปีที่แล้วใช่แล้วจำเขาได้อะไรเงี้ยพอรู้ว่าจะมาก็เลยโอเคก็วนมาเจอวนมาเจอกันอีกอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนั้นไม่ได้คุยเพราะว่าคนเยอะน้องไม่ได้คุยแต่รู้แหละว่าคนนี้ชื่อองศาอะไรเงี้ยรู้เหรอตอนนั้นอะรู้จริงปะก็มีป้ายชื่อโมเดลไม่รู้ได้ไงโอเคก็มีป้ายชื่อโมเดลนั่นแหละครับอันนั้นคือความประทับใจครั้งแรกว่าโอเคตั้งใจแล้วก็มีความรับผิดชอบทำการบ้านมาดีใจมากๆจริงๆอันนี้ดีใจมากๆเพราะว่าผมกลัวที่สุดคือผมกลัวเจอคนแบบเดียวกันเจอคนที่ไม่กล้าทักใครก่อนเหมือนกันแล้วมันจะเข้าผมจะเครียดมากเลยว่าแบบคือต้องทำงานด้วยกันเนาะแล้วแบบมันจะยังไงดีมันเหมือนปิดกับปิดเดินเข้ามาด้วยการเป็นไงน้องเลยว่าองศาผมแบบโอเคนี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากของผมแฮปปี้มากแบบผมแฮปปี้มากที่เขาเป็นคนเปิดรับและเปิดใจตั้งแต่แรกเลยมันเลยทำให้ผมคือถ้าผมไม่เจอคนแบบนี้ผมจะไม่มีทางที่ break ice ตัวเองออกมาแน่นอนสุดท้ายคือมันก็เลยทำให้ผมแบบโอเคที่ผมถามเขาที่ผมกล้าที่จะพูดทุกอย่างเพราะเขาโอเพนให้ผมได้เข้าไปมันเลยรู้สึกว่าแบบโอเคคนนี้เป็นอย่างน้อยที่สุดคนนี้เป็นพี่ที่น่ารักแน่ๆกันปะต่อให้เราจะได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะจำคนนี้ไว้ถ้าวันหนึ่งเจอกันว่าแบบเขาเป็นลูกพี่คนหนึ่งที่น่ารักและดีมากๆเลยนะก็คงพูดกับทุกคนนะครับการที่เขาเป็นคนคาแรคเตอร์แบบเนี้ยการที่เขาเป็นคนโอเพนแบบเนี้ยมันเลยทำให้ผมกล้าเหมือนกันที่จะเล่นที่จะคุยที่จะถามทำไมยิ้มแบบนั้นคือตอนผมเป็นคนขี้กลัวไงแต่ผมแบบโอเคเห็นแล้วว่าใช่เป็นคนขี้แบบขี้กลัวไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเงี้ยแล้วแบบเห็นเขาว่าน่าจะเล่นด้วยได้แหละอะไรเงี้ยก็เลยแบบเริ่มเล่นด้วยเริ่มแกล้งถามแกล้งเล่นแกล้งแซวอะไรเงี้ยแล้วมันเลยรู้สึกว่าโอเคคือโดยปกติแล้วผมไม่ใช่คนติดสกินชิปกับใครขนาดนั้นใช่แต่ทีเนี้ยเหมือนพอแบบคือเขาเป็นคนทักทายกับผมด้วยการแบบแตะมือกอดคอกอดไหล่อะไรตลอดผมเลยรู้สึกว่าโอเคแปลว่ามันคือจุดคอมฟอร์ตที่ผมไม่ได้อะไรมันก็เลยแบบโอเคมันทำให้ทุกๆซีนที่เข้าไปเป็นพาร์ทความสัมพันธ์ของตัวละครเป็นสิ่งที่ผมไม่ question แล้วผมไม่เคยวอรี่กับมันเลยใช่ปล่อยไปตามปล่อยใช่จริงๆนะไม่ได้รู้สึกเลยสักนิดเดียวอะไรเงี้ยทุกแอคชั่นที่เขาแบบบีฟหรือ direction ที่มันเกิดขึ้นในซีนไม่เคยมีความรู้สึกเลยว่าแบบอุ๊ยไม่เคยมีใน question ในหัวเลยแต่ทุกเทคก็ไม่เหมือนเดิมทุกเทคไม่เหมือนเดิมอย่าทำเลยทำครับเพราะว่าไปตามโฟลว์กันทั้งสองคนคิดว่าวันแรกกับวันนี้น่าจะเปลี่ยนไปเฮ้ยทำไมเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยเหรอวันนั้นเลือกอะไรวะเปลี่ยนเพราะว่าวันนั้นเลือกอะไรวะไม่รู้คิ้วเหรอวะพี่โอ๋ไม่ให้บอกใช่ไหมอยู่ในใจเขาให้เรามองเฉยๆโอเคแต่ถ้าถามตอนเนี้ยคิดว่าเวลายิ้มเพราะเป็นอีกคาแรคเตอร์นึงเลยจริงๆผมลืมพูดอย่างนึงครับคือตอนแรกที่ผมเจอผมเห็นรูปเขาเห็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเป็นภาพนิ่งเขาเป็นคนที่โอ้โหหน้าอย่างเงี้ยผมเลยกลัวไงว่าแบบถ้าเขาสมมติว่าเขาไม่ได้คุยด้วยกับผมก่อนขนาดนั้นเขาต้องเป็นคนนิ่งๆได้เลยกลัวเป็นคนไงแล้วกลัวเป็นคนอย่างนี้กลัวเป็นคนแบบสวัสดีครับอันนี้น้องใช่ไหมครับโอเคครับกลัวเป็นคนอย่างนี้แบบผมแบบจากคาแรคเตอร์เขาจากคาแรคเตอร์รูปซึ่งแบบพอเขาเล่นกับทุกคนพอเขายิ้มปุ๊บโอเคเป็นคนเฟรนลี่เลยเป็นคนแบบเป็นคนบ้าไม่บ้าเป็นคนอีกแบบนึงเลยครับอีกแบบนึงแบบพลิกอันนี้คือพลิกจริงๆพลิกแผ่นดินขึ้นมาอีก
รอบนึง พ เล ลิก ยครั แผ่ บ นดินเลยเหรอพลิกแผ่นดิน พี่ก็ โอเค คือขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเลยก็เลยแบบอ๋อโอเค อันนี้จดจำไว้นะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดี จำยังไงก็เลือกจุดเดิมตั้งแต่แรกก็คือตาเขาและอินว่าทุกคนก็น่าจะเลือกมองเขาเพราะตาเขามีเสน่ห์จริงๆอะไรที่เขาคิดหรือแม้กระทั่งเวลาเขาไม่แสดงใช่ออกทางตาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่พูดหรืออะไรสักอย่างเวลาแค่เขานั่งฟังไม่ต้องขมวดคิ้วไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องมีรีแอคชั่นอะไรเลยแค่อ่านตาก็ดูออกถ้าคนที่แบบเราอ่านอินเนอร์คนเป็นอย่างเป็นนักแสดงเราก็ต้องดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเดาได้ว่าอันนี้โอเคอันนี้ไม่โอเคหรืออันนี้ไม่ชอบหรืออันนี้เอาแปลกๆอะไรเงี้ย ผมเป็นคนหลอกตาไม่ได้เลยอะ เอาจริงไหมเขามี personality ที่เขาไม่ใช่อย่าเพิ่งเตรียม รอเล่น ดิ รอเล่น เขาไม่ได้มี personality ที่แบบเป็น Gen Z จ๋าขนาดนั้นเขามีความ old school นิดนึงใช้คำว่า old school เขามีความ old school นิดนึงผมว่าเขาโตกว่าอายุเขาโตกว่าวัย ไม่ดูวัยรุ่น เขามีความเรียกว่าอาจจะเป็นเพราะทำงานแต่เด็กหรือเปล่าเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบอะแล้วก็รู้หน้าที่อะไรเงี้ยเขาจริงจังไงเลยคุยภาษาเดียวกันเพราะว่าผมก็เป็นคนจริงจังในพาร์ทที่แบบในการทำงานอะไรเงี้ยก็จะคุยกันในเรื่องนี้ได้เพราะผมบอกเขาตั้งแต่วันแรกว่าเป็นตัวเองไปเลยเพราะว่าผมก็จะเป็นตัวเองเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมติแล้วผมเป็นคนตรงผมบอกว่าแล้วถ้าพี่มีอะไรอ่ะพี่จะบอกเพราะผมพูดอยู่แล้ว หรือสมมุติว่าผมอยากรู้แบบในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เงี้ยถ้าผมถามอะคำตอบคำแรกที่ออกจากปากเขาคือคำตอบแล้วจริงๆคือผมไม่ต้องพยายามถามหลายๆรอบเพื่อได้รับคำตอบกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือเขาเป็นคนชัดเจนผมชอบตรงนี้มากแบบชัดเจนจริงๆพอนั่งคิดดีๆอะ8 ปี 9 ปีมันไม่น้อยเลยนะมันเยอะมากแต่ผมไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเลยสักนิดเดียวผมแบบไม่เคยรู้สึกว่าโอ้โห28 29กับ20 21อะไรเงี้ยไม่เคยรู้สึกเลยสักนิดเดียวมันอยู่ด้วยกันได้อะหมายถึงว่ามันทำงานด้วยกันได้ครับภูมิใจครับภูมิใจมากๆเพราะว่าอินมีเดิมพันกับตัวเองใช่ตั้งแต่มีผลงานมาอินถามตัวเองตลอดถึงแม้ว่าถ่ายเสร็จไปแล้วเราทำเต็มที่แล้วแต่อินก็ยังถามตัวเองอยู่ว่าเราเป็นนักแสดงได้จริงๆหรือเปล่าเราเป็นนักแสดงที่ดีได้จริงๆหรือเปล่าแล้วอันนี้แหละคือเดิมพันของอินแล้วกับเรื่องนี้มันเลยทำให้อินแบบไม่ว่ายังไงก็ตามอินจะใส่ให้สุดเล่นแบบไม่กักหรือเล่นแบบไม่คิดใช้ใจเล่นทุ่มเล่นเหมือนเรื่องสุดท้ายเพราะว่าอินอยากให้มันอยากทำให้มันดีและอยากตอบตัวเองได้สักทีว่าเราเป็นนักแสดงที่ดีได้จริงๆหรือยังครับ ผมเหมือนกันนะครับภูมิใจมากๆนี่คือสิ่งที่มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆโอกาสหนึ่งที่ผมจะนึกออกได้นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมมาทั้งหมดมันเป็นโอกาสที่ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆมันเป็นโอกาสที่ผมได้พัฒนาตัวเองในระหว่างทางของผมเยอะมากๆจริงๆมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ถ้ามันคงหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วและผมเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่าผมก็พยายามจะให้ทั้งหมดที่ผมมีณวันนี้แล้วจริงๆเหมือนกันแล้วผมคิดว่าก็ภูมิใจในตัวเองด้วยแล้วก็ภูมิใจกับผลงานนี้มากๆท่านชายธินกรครับผมก็เป็นท่านชายองค์เล็กของบ้านครับผมที่เป็นท่านชายที่แบกความหวังของตระกูลแบกความหวังของครอบครัวเพราะเป็นคนเดียวที่แทบจะเอาไหนและกันเพราะว่าพี่ชายของผมในเรื่องครับเป็นตัวละครที่โอ้โหไม่เอาไหนอะไรเลยผมคือความหวังเดียวของครอบครัวของตระกูลของราชสกุลทั้งหมดที่เขาต้องการให้ผมสืบทอดทุกอย่างที่ผมมีอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นตัวละครที่แบกรับความกดดันค่อนข้างสูงแต่สิ่งหนึ่งที่ตัวละครนี้มีคือเขาเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนเขาเป็นท่านชายที่สุภาพมากคนหนึ่งนะสำหรับผมท่านชายที่สุภาพมากแล้วก็มองเห็นคุณค่าของทุกอย่างของทุกคนของทุกชีวิตจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ผมมองธินกรผมต้องพยายามถอดตัวเองออกมาด้วยมุมมองที่ถ้ามองเป็นองศามองบางอย่างการกระทำมันจะไม่ได้สอดคล้องกับ mindset ของตัวเราเองใช่แต่ทีเนี้ยผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้กับการที่เข้าไปเป็นตัวธินกรเพราะฉะนั้นผมเลยต้องสลัดและมองทุกอย่างในมุมของธินกรให้หมดว่าเขาเติบโตมายังไงมันเลยทำให้การกระทำเนี้ยเขาตัดสินใจแบบนี้การที่เขาได้รับอะไรแบบเนี้ยแล้วเขายังคงทำต่อไป
หรือคงยอมมันเลยทำให้ผมไม่ question กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ เป็นภพทีครับหรือร้อยเอกภพทีนั่นเอง มี2ชื่อมี2ชื่อเพราะว่าก็จะมีช่วงชีวิตที่เป็นบ่าวในวังวรากุลวาทินก็คือวังของท่านชายธินกรนั่นเองก็ personality ก็จะเป็นคนที่ตอนที่เป็นบ่าวก็ loyal ครับซื่อสัตย์ต่อเจ้านายมากๆที่โตมาด้วยกันความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่เนี่ยคือมันอายุไล่เลี่ยกันแล้วก็โตมาด้วยกันและเขาเป็นคนเดียวที่ treat เราดีเป็นคนเดียวที่มาเล่นด้วยกันสิหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราสนิทกันโดยไม่รู้ตัวแต่พอมีจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มทำให้ก็ความสัมพันธ์ของเราเนาะนั่นแหละก็เลยทำให้เราก็เกิดความสับสนในตัวของภพที่ทำไมเราห่วงเขาทำไมเราหึงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นตัวละครที่ drive ชัดเจนมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานสูงครับมี passion ในสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำเขามีเหตุผลที่เขาต้องทำมันแล้วก็เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาคนเดียวแต่เขาทำเพื่อคนอีกหลายคนที่ตามมาเขาไม่อยากให้คนรุ่นถัดมาเนี่ยเจอในสิ่งที่เขาเจอมาซึ่งมันก็คือชนชั้นวรรณะครับผมและกำแพงอะไรฐานันดรต่างๆที่กีดกันทำให้เขาไม่สามารถรักกับคนคนหนึ่งได้ครับผมแบ็กกราวด์เขาหรืออะไรต่างๆนานาคนละคนเลยครับแต่ยังมีความรู้สึกว่า drive หรือว่า personality เขายังมีความรู้สึกว่าเองเข้าใจเขามากมันคือเรื่องราวความรักของท่านชายกับความรักบ่าวพี่เลี้ยงที่โตมาด้วยกันครับผมซึ่งทั้งสองคนสนิทกันมากเนาะมาตั้งแต่เด็กเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนคนเดียวของกันและกันเขาคือเพื่อนคนเดียวของผมคือเพื่อนคนเดียวของเขาเราโตมาด้วยกันจนมันมีจุดหนึ่งของชีวิตที่ความสนิทนั้นมันอาจจะมีตัวแปรอื่นมาทำให้เราค่อนข้างเมคชัวร์ขึ้นเรื่อยๆว่ามันอาจจะเกินคำว่าเพื่อนไปหรือเปล่าแล้วเราทั้งสองคนก็เหมือนพัฒนาในเส้นความสัมพันธ์นั้นจนไปถึงจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความใหญ่โตทั้งหมดนั่นก็คือในจุดที่ท่านพ่อมาเจอแล้วด้วยสเกลของยุคสมัยเนาะและทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำให้เรื่องและเดิมพันครอบครัวศักดิ์ศรีทั้งหมดมันเลยทำให้เรื่องมันใหญ่มากพอถึงขนาดทำให้เราทั้งสองคนจำเป็นต้องแยกออกจากกันในช่วงเวลาหนึ่งเลยยาวๆสร้างโกในใจให้ปมในใจสร้างปมในใจให้ภพทีเป็น turning point ของภพทีที่เขาจะต้องไม่ยอมแพ้และถีบตัวเองเพื่อเขาอินว่ามันคือการรู้เลเวลความเศร้าหรือการจมไปกับมันแต่เราต้องรู้ว่ามันระดับไหนในแต่ละสถานการณ์เลเวลความเศร้ามันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับอันนี้เป็น challenge ที่ต้องคอยระวังเพราะว่าบาง circumstance เนี่ยเราต้องอั้นหรือปริมหรือ2หยดหรือปล่อยโฮอะไรทำนองเนี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่อินไม่ได้คิดก่อนนะว่าจะทำแต่บางทีตัวละครด้วยอะไรหลายอย่างที่เราเตรียมมามันก็ทำให้เราไปได้แค่นั้นแหละซึ่งอันนี้อินว่ามันเป็นการ challenge อย่างหนึ่งเพราะว่าเราต้องรู้สมมุติในซีนนั้นเดิมพันมันเยอะมากจริงๆแต่เราไปไม่ถึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คนดูไม่ฟีลสำหรับอินเลยแบบเราต้องเข้าใจเส้นเรื่องและเข้าใจเดิมพันและความบิ๊กดีลความเรื่องใหญ่ในสถานการณ์นั้นเราจะได้จมไปกับมันให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้ครับคือผมมองว่ามันคือการถ่ายทอดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวธินกรออกไปให้มันจริงใจมากที่สุดแล้วจริงๆซึ่งอย่างที่พี่อินบอกเลยว่าเดิมพันมันสูงมากๆในทุกๆเหตุการณ์เลยเรื่องนี้และบางเรื่องสเกลของมันไม่น้อยเลยจริงๆซึ่ง challenge ของผมคือผมต้อง deliver สิ่งเหล่านี้มันไปให้ถึงคนดูให้ได้ซึ่งมันไม่ง่ายเลยสำหรับผมจริงๆซึ่งแบบเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อกี้มันตัวผมเองรู้สึกผม deliver ไปได้แล้วอะไรเงี้ยผมจะมีความรู้สึกว่าผมจะติ๊กในใจเลยว่าธินกรใช่ปะโกแรกของธินกรใช่ปะธินกรได้แสดงความรู้สึกนี้ไปแล้วอย่างจริงใจแล้วจริงๆอย่างน้อยตัวละครนี้ได้
ได้เคยรู้สึกสิ่งเหล่านี้จริงๆไปแล้วอะไรเงี้ยมันเลยเป็นจุดที่ยากครับและการบาลานซ์ก็ยากเหมือนกันแล้วตัวละครธินกรสำหรับผมนะมันซับซ้อนอยู่มันเลยรู้สึกว่ามันจะมีบางช่วงของเรื่องอะครับบางช่วงของเรื่องที่มันแอบต้องเข้าใจเยอะกว่านี้จริงๆอะผมต้องทำการบ้านหนักมากในบางพาร์ทเพราะว่าบางพาร์ทมันคือทับซ้อนความรู้สึกมันไม่ได้ honest ขนาดนั้นในบางเหตุการณ์มันเลย challenge ผมครับ รู้สึกอีกอย่างแสดงออกอีกอย่าง ใช่ อันนี้คือความ challenge ของเรื่องนี้ ใช่ ข้างในอีกอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกมากแต่ข้างนอกออกมาไม่ได้อินรู้สึกว่าหลังจากเท่าที่เล่นมาความสัมพันธ์คู่นี้มันเป็นความรักใสๆเริ่มจากใสๆเริ่มจากความไร้เดียงสาเริ่มจากคำว่าเราไม่รู้ว่าเราจะนิยามความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงมัน complicated แหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเรียกอันนี้ว่าไงเราเรียกว่าเราชอบเขาหรือเรารักเขาหรือเปล่าหรือเรายังไงมันสับสนทั้งคู่แต่พอรู้ตัวแล้วอ่ะมันเป็นความหวานที่แบบอะไรเนี่ยอันนี้เหมือนอยากจะพูดมันอยากจะเสริมอะไร ฮอปขึ้นมาได้เสียง อ๋อฮอปขึ้นมันเป็นความรักวัยใสวัยเด็กของเด็ก2 คนที่ยังประสบการณ์น้อยและไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรมันคือความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่บริสุทธิ์ที่ต่างคนมันไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยความรู้สึกในใจมันคือรู้สึกรักแบบไหนแล้วแต่มันคือความรักที่เขาเป็นเพื่อนคนเดียวของผมไม่ได้รู้นี่ว่าเพื่อนคำว่าเพื่อนเขาเล่นกันยังไงว่าเพื่อนเขาแสดงออกกันยังไงเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำมันมาจากใจที่เราไม่ได้มีเส้นอะไรเลยว่าแบบถูกไม่ทำดีกว่าเพราะมันจะเกินเพื่อนเราคือเพื่อนกันไม่รู้อยากทำสิ่งที่นำเลยความโหยหาและความคิดถึงเขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับแค่แบบโกรธหรือแค้นจังเลยเจอหน้าธินกรปั๊บตาแข็งเลยอันนี้ไม่ใช่แต่คนสองคนที่เหมือนเรื่องมันไม่เคลียร์เหมือนคน2 คนที่รักกันชอบกันแต่ต้องจากกันโดยที่เราไม่ได้อธิบายหรือไม่ได้มาคุยกันอีกยังจำความรู้สึกที่เป็นตัวละครแล้วหันไปเจอธินกรได้อยู่เลยมันแบบถูกต้องมันมาเป็นมวลแบบมันจะร้องก็ร้องไม่ได้อีกมันหลายอย่างมากและเราก็ต้องมาเพื่อยังไงเราต้องมาสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือคุณยังคิดเหมือนผมหรือเปล่าคุณยังรักผมอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเอาเป็นว่าภาพสวยงามมาก คอเรียกราฟดีใช่ถูกต้องและเป็นการถ่ายทำที่ผ่านไม่ได้ง่ายมากถูกต้องและไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มีไม่เคยมีความคิดที่แบบอ๋อวันนี้ต้องถ่าย NC เหรอโอ้ยทำยังไงดีอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็นหนึ่งในซีนที่ไม่ได้มันเป็นอะไรที่แบบมาลุยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยสบายใจมากมันคือการ trust กันถูกต้องเราต้อง trust partner เวลาเราจะเล่นซีนที่มี intimacy อะไรอย่างเงี้ยครับมันคือการ trust เพราะว่าณตอนที่เราเป็นตัวละครเนี่ยเราก็ต้องมีสติมันเหมือนเรามี2 จิตถูกต้องเราก็ต้องมีสติทั้งที่เราเป็นตัวเราในฐานะนักแสดงแล้วเราก็ต้องเป็นตัวละครด้วยอะไรเงี้ยอะไรที่ระวังก็ต้องคนระวังก็ต้องให้เกียรติกันด้วยอะไรเงี้ยครับแต่เขาบอกเลยว่าก็เอาเรื่องอยู่นะพอตัดมาถูกต้องแต่ทุกอย่างแบบ intimacy มากนะแบบคือเราถามกันตลอดนะเรารู้กันตลอดนะว่าแบบลิมิตมันคืออะไรยังไงเราไม่เคยข้ามเส้นของการทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจเลยแต่มันมีหลายแบบหมายถึงว่ามีแบบที่แฮปปี้หมายถึงว่าตัวละครแบบที่แฮปปี้แบบที่ใช่ไหมจำได้ไหมมีแบบที่แบบโอเคแฮปปี้ในสถานแล้วตัวละครตอนนั้นแฮปปี้มีในแบบที่แบบมายังไงวะเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีสำหรับผมอะมันคือการเล่าความสัมพันธ์ของตัวละครเรา passion ของและ drive ของตัวละครให้ชัดมันยิ่งทำให้ชัดเจนครับมันมีทั้งความโหยหาทั้งอะไรกว่าจะได้วนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คนดูมาร่วมเดินทางนี้แล้วมาร่วมค่อยๆดึงแต่ละประเด็นมารวมกันให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้และกันครับผมเชียร์และให้กำลังใจอันนี้ขอร้องเลยนะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ตัวละครทั้ง2ตัวจริงๆเชื่อเถอะว่าตัวละครทั้ง2ตัวมีอะไรที่ทำให้คนดูรู้สึกเอาใจช่วยและอยากพาเขาไปสู่จุดมุ่งหมายที่สำเร็จในชีวิตของเขาทั้งคู่มากๆครับแน่นอน
ก็ฝากซีรีส์เรื่องอรุณรุ่งด้วยนะครับผมออนแอร์ตอนแรกวันที่ 20 มิถุนายนนี้ครับผมออนแอร์ทุกๆวันเสาร์เวลา 20:30 นครับรับชมสดได้ทางช่องวัน 31 ครับ สำหรับคนที่พลาดชมสดนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากดูอะไรที่มันสเปเชียลแล้วอยากดูอะไรที่มันจุใจ แบบบางทีในทีวีมันยังแบบ สุ สุ ด ดอะ ไม่อิ่ม ครับ ก็ชมเวอร์ชันอันคัทได้ที่แอปวันดีครับ3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับผม ครับผม ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ